สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะใครจะหารายได้เสริมขายตลาดนัดตอนเย็นหรือว่าจะทำขายเด็กๆหน้าโรงเรียนก็ดีนะคะเราจะมีสูตรทำน้ำซอสเพื่อง่ายกับการทำเป็นถ้วยๆขายแบบนี้นะคะหรือใครจะทำขายกล่องใหญ่หน่อยก็นำลงอบในหม้อแบบนี้ได้เลยค่ะก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมกุ้งกันก่อนนะคะเพื่อนๆไปตลาดเลือกซื้อกุ้งแบบ50ตัวโลนะคะกิโลละ180 บาทค่ะนำกุ้งมาตัดปีกุ้งทิ้งแล้วก็ในส่วนของหางที่มีความแหลมคมตัดทิ้งออกเลยนะคะและกุ้งอบวุ้นเส้นแน่นอนค่ะต้องมีวุ้นเส้นเราจะนำวุ้นเส้นมาล้างน้ำก่อนนะคะไม่แน่ใจว่าในวุ้นเส้นจะมีสารกันบูดหรือเปล่าค่ะก็เลยล้างน้ำก่อนเรามาทำซอสกุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะเราจะใช้น้ำลิตรครึ่งนะคะ1,500 ml ค่ะถ้าเพื่อนๆทำขายเยอะคูณอัตราส่วน10เท่าได้เลยค่ะจากนั้นใส่รากผักชีลงไปประมาณ 5-6 รากนะคะและเราจะใช้ขิงประมาณ70 กรัมค่ะหั่นให้เป็นแว่นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตบให้มีกลิ่นหอมหน่อยค่ะเดี๋ยวตอนเราเอาไปต้มไปผัดมันก็จะมีกลิ่นหอมออกมาค่ะแบ่งเก็บไว้ประมาณ 3-4 ชิ้นค่ะเดี๋ยวเราจะไปผัดกับมันหมูกันค่ะเทใส่ลงในหม้อเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำค่ะพริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะพริกจวงเจีย1ช้อนโต๊ะซอสถั่วเหลืองฝาเขียว120 ml หรือว่า150 กรัมนะคะตามด้วยน้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอย300 กรัมอาหารจีนก็ต้องมีกลิ่นของเหล้าจีนหน่อยนะคะใส่เหล้าจีนลงไป50 ml หรือว่า50 กรัมค่ะซีอิ๊วดำหวานใส่ลงไป5ช้อนโต๊ะค่ะผงปรุงรสรสดี2ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะตามด้วยน้ำตาลทราย150 กรัมคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ขึ้นตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะเราจะทำขายเฉพาะวันที่มีงานจองจากลูกค้าค่ะวันนี้ก็เลยทำให้ดูเป็นสูตรเล็กๆนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำขายจริงจังก็คือคูณ10 เท่าของสูตรนี้ได้เลยค่ะและส่วนผสมสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือน้ำมันงา50 กรัมหรือว่า50 ml ค่ะน้ำมันงา50 กรัมหรือว่า50 ml 1ช็อตนี้เหมือนกันค่ะใส่เท่าๆกับเหล้าจีนเลยนะคะเราจะทำให้กุ้งสุกก่อนนะคะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ลวกน้ำร้อนค่ะจะใส่เป็นน้ำซอสตัวนี้ลงไปเลยค่ะเทกุ้งลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้กุ้งสุกเลยนะคะกุ้งเราจะได้มีรสชาติค่ะดีกว่านำไปลวกน้ำร้อนทิ้งนะคะในหัวกุ้งมันจะมีมันกุ้งด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซอสตัวนี้ไปผัดกับวุ้นเส้นด้วยนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นเราจะได้มีกลิ่นหอมกุ้งเพิ่มขึ้นด้วยค่ะผัดกุ้งแค่พอตึงๆผิวแค่พอสุกนะคะไม่ต้องผัดจนกุ้งแห้งค่ะได้ส่วนของกุ้งแล้วทีนี้เราไปเตรียมผัดวุ้นเส้นกันเลยค่ะใช้มันหมูนะคะประมาณ 80-100 กรัมค่ะใส่ขิงลงไป 3-4 แว่นค่ะเจียวสักพักให้น้ำมันหมูออกมานะคะกระบวยที่เราตักน้ำซอสจะมีความจุ300 ml นะคะเราจะตักน้ำซอสใส่ลงไป2กระบวยครึ่งค่ะก็ประมาณ750 ml นะคะใช้สำหรับวุ้นเส้นสด1กิโลกรัมค่ะเราเทน้ำกุ้งใส่รวมลงไปเลยค่ะเพื่อกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่ดียิ่งขึ้นค่ะใส่วุ้นเส้นสดลงไป1กิโลกรัมค่ะคลุกเคล้าวุ้นเส้นให้ดูดซึมน้ำซอสเข้าให้หมดเลยค่ะ
ใช้เวลาสักพักวุ้นเส้นก็จะสุกค่ะแล้วเส้นก็จะใสขึ้นวันนี้ต้องขอบคุณพ่อครัวของเราด้วยนะคะมาจากช่อง PK Fishing ค่ะช่วยแม่ทำคลิปตลอดเลยฝากกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเส้นก็จะสุกดีแล้วนะคะเราจะใส่ต้นหอมกับตั้งโอเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะในส่วนของวุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราไปจับรวมผสมกับกุ้งทีนี้ก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายเลยค่ะกล่องที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะหาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปเลยนะคะ1แพ็คมี100กล่องราคา130 บาทค่ะเนื่องจากวุ้นเส้นที่เรามาเทใส่ถาดมันจะเกาะกลุ่มเกาะตัวกันแน่นหน่อยนะคะเราก็จะต้องคลี่กระจายออกมาแบบนี้ค่ะให้วุ้นเส้นมีความพองฟูออกมานะคะ1 กล่องเราจะใส่วุ้นเส้นลงไป100 กรัมนะคะและใส่กุ้งลงไป1 ตัวค่ะสามารถใส่เครื่องแล้วก็ใส่พวกขิงใส่ประดับตกแต่งลงไปได้นะคะองค์ประกอบในกล่องมันจะได้ดูสวยงามค่ะแต่ก่อนที่เราจะปิดฝากล่องเราก็วางพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจับใส่กล่องเรียบร้อยแล้วเราจะไปทำแบบอบหม้อจีนกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นหม้อจีนสำหรับทำกุ้งอบวุ้นเส้นหรือพวกบะหมี่อบขาห่านที่เราเคยเห็นในภัตตาคารอาหารจีนกันค่ะเราจะนำมันหมูขิงและรากผักชีและกุ้งใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะไม่ต้องรอเปิดไฟก่อนค่ะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะปริมาณวุ้นเส้นในคลิปก็คือ100 กรัมค่ะตักน้ำซอสลงไปประมาณ100 ml ค่ะตามด้วยน้ำเปล่าประมาณ100 ml เหมือนกันนะคะปิดฝาแล้วเปิดไฟช่วงแรกเราจะใช้ไฟแรงเลยนะคะหลังจากนั้นก็จะปรับเป็นไฟเบาค่ะแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะให้วุ้นเส้นโดนน้ำซอสให้ทั่วค่ะและปิดฝาไว้สักพักนะคะให้วุ้นเส้นดูดซึมน้ำซอสให้หมดก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมและตั้งโอในขั้นตอนสุดท้ายนะคะน้ำซอสหมดแล้วค่ะใส่ต้นหอมและตั้งโอในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟหม้อนี้เราจะขายในราคา 40-50 บาทนะคะตลาดนัดตอนเย็นก็น่าขายค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะลองทำสูตรเราดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะราคาขายก็ขึ้นอยู่กับปริมาณวุ้นเส้นด้วยนะคะในหม้อนี้เมื่อกี้ที่เราทำคลิปก็คือใส่วุ้นเส้นสดลงไป100 กรัมแต่ก็สามารถปรับปริมาณวุ้นเส้นเพิ่มขึ้นได้ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำซอสเพิ่มเติมลงไปนะคะ
หรือจับใส่กล่องแบบนี้ขายกล่องละ50 บาทได้เลยค่ะหวังว่าคลิปเราจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ